อันนี้เป็นวิธีใช้กุญแจนะครับกุญแจล็อกยี่ห้อนี้นะครับสั่งจาก Lazada มานะครับจาก Lazada ตัวนี้มันจะไม่ดังเพราะว่าเขาจะใส่กลับด้านมาเวลาเขาเก็บกุญแจเราจะใส่แบบนี้ถ้าเราจะล็อกเราจะสับด้านนี้มานะครับเสียบมันจะมีร่องสังเกตร่องตรงหัวนะครับตรงนี้ครับมีร่องเอาแย่รูด้านที่มีกุญแจนะครับเวลาจะล็อกนะครับกดเป็นเบาๆมันจะดังติดนึงแล้วก็กดต่อไปแล้วก็ล็อกแล้วก็ดึงออกนะครับนี่ครับคือใช้ได้แล้วถ้าไปแตะมันจะดังเลยเดี๋ยวจะลองแตะดูนะนี่ไงครับเนี่ยครับแต่ถ้าเราเอาด้านมีร่องไว้ตรงข้ามกับกุญแจนะครับยังไงก็ไม่ดังครับยังไงก็ไม่ดังล็อกเก็บไว้โทษนะเก็บไว้ได้มือเดียวถ่ายไม่ถนัดเก็บได้ไม่ดังแต่พอจะใช้หมุนออกมาแล้วก็ใส่หมุนกลับเอาด้านร่องที่หัวเป็นร่องใส่ด้านนี้กดเบาๆเข้าไปเบาๆก่อนไม่ต้องสูดนะครับมันจะดังติดนึงแล้วครั้งสองแล้วก็ล็อกปกติคือใช้ได้นะครับมันจะดังอีก3 ครั้งติดๆที่นี้แตะไม่ได้แตะจะดังเดี๋ยวผมปลดออกก่อนปลดออกแล้วเมื่อกี้ตัดไปเดี๋ยวเสียงมันจะดังนะครับแล้วก็จะบอกวิธีเปลี่ยนฐานนะครับเปลี่ยนฐานก็จะมีฐานสำรองมาให้บางทีฐานที่ใส่มาให้บางทีก็หมดนะครับอันนี้อย่างอันเนี้ยหมดผมก็เลยเอาสำรองมาใส่นี่มันสนิมวิธีแกะเปลี่ยนฐานก็เนี่ยแย่เอาไขควงแย่ด้านรูเนี่ยจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้จะมีสกรูอยู่หมุนออกมาเนี่ยหมุนออกมาแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาแล้วมันจะมีตัวเนี้ยเปิดมาก็จะเห็นตัวเนี้ยใส่แทนเข้าไปครับใส่แทนไปแล้วก็ใส่น็อตกลับเหมือนเดิมเนี่ยเวลาเก็บก็เอาด้านที่เป็นร่องไว้ตรงข้ามนี่แล้วก็ล็อกปกติมันจะไม่ดังครับแต่ถ้าจะล็อกเอาใส่ด้านนี้มันจะดังทีใส่แก๊กแหลกมันจะติดกันติดพอกดไปปุ๊บล็อกเลยเดี๋ยวผมทำไม่ทันผมทำมือเดียวไม่ทันเสร็จแล้วส่งมาเด้อเป็นหาอะไรวอทำนี่อยู่ เอาไหมเมื่อกี้มันไปแตะมันนะครับใส่ไปแก๊กนึงเวลาเก็บใส่ด้านนี้เวลาเก็บเอาด้านร่องไว้ตรงข้ามเวลาล็อกเอาร่องไว้ด้านกุญแจใส่กดไปติ๊กนึงกดแล้วก็รีบล็อกนี่ผมถ่ายเวลาถ่ายผมทำไม่ถนัดเนี่ยเดี๋ยวนี้แตกทีมันจะดังมันจะนะจะดึงเนี่ยดังขาวเรียบร้อยเลยยังเลยเดียวแล้วครับก็ยี่ห้อนี้นะครับสั่ง Lazada ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ